อืมสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลเชิงกลยุทธ์ของทีมงานเรานะครับคือในวันที่ตลาดเคยกังวลกับแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็การปรับโครงสร้างรายได้สัมปทานเชิงพาณิชย์หน้าตักการลงทุนของทุกท่านเนี่ยได้จัดสรรพื้นที่ให้กับโครงสร้างพื้นฐานผูกขาดทางธรรมชาติที่สามารถทำกำไรสุทธิเติบโตบีประมาณการนักวิเคราะห์ไว้แล้วหรือยังครับถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนมักจะมองว่าวิกฤตความขัดแย้งเลยตะวันออกกลาง หรือแบบต้นทุนเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้สายการบินต้องจอดเครื่องทิ้งไว้ หรือว่าคนอาจจะชะลอการเดินทางกันไปเลย ใช่ครับแต่ว่าพอเรามาดูข้อเท็จจริงทางบัญชี ในงบไตรมาสที่ 3 ของปีบัญชี 2569 ของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ AOT เนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะครับ แบบตัวเลขมันฟ้องเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือเขากลับฟาดกำไรสุทธิไปถึง 4,442 ล้านบาทเลยนะครับเติบโตเกือบ 15% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เราเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับภาพสะท้อนของธุรกิจที่แบบต้านทานแรงกระแทกได้อย่างน่าประหลาดใจมากครับ คือแบบตัวเลข 4,442 ล้านบาทนี้ทีมงานเรามองว่าเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะคะหากเจาะลึกลงไปดูตัวเลขสะสม 9 เดือนแรกเนี่ยกำไรสุทธิของเขาทะยานแต่ 14,812 ล้านบาทไปแล้วค่ะ โอ้โห ระดับ 14,000 ล้านเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับการบริการผู้โดยสารสะสมที่แบบทะลุ 99.03 ล้านคนไปแล้วนะคะ ส่วนเที่ยวบินรวมก็ปาเข้าไปกว่า 65,838 เที่ยวบินเลยค่ะ ตัวเลขผู้โดยสารเกือบ100 ล้านคนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ และสิ่งที่ทีมงานเราอยากให้จับตามองเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไรบรรทัดสุดท้ายนะคะ แต่เป็นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่สูงเกินระดับ 26,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งกระแสเงินสดระดับนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของตลาดที่เคยมองว่าอุตสาหกรรมการบินอาจจะซบเซาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจมหาภาคนะคะ เดี๋ยวนะครับคือกำไรที่โตระดับนี้กับยอดผู้โดยสาร 99 ล้านคนที่บินเข้าออกเนี่ยมันดูเป็นตัวเลขที่ได้มาเพราะความโชคดีตามฤดูกาลปกติหรือเปล่าครับ หลายคนก็อาจจะคิดแบบนั้นนะคะ คือแบบเรากำลังพูดถึงธุรกิจที่แค่นั่งรอให้เครื่องบินมาลงจอดแล้วเก็บเงิน หรือว่าพวกเขามีกลไกป้องกันความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่กันแน่ครับ โดยเฉพาะเรื่องนโยบายกระตุ้นการบินที่ยอมให้ส่วนลดสายการบินนะครับ ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ก็นะการเอาผลประโยชน์ไปประเคนให้สายการบินแบบนี้มันเหมือนบีบอัตรากำไรของตัวเองชัดๆเลยทำไมตลาดถึงควรมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดล่ะครับ คือมองผิวเผินมันอาจจะเหมือนยอมเฉือนเนื้อตัวเองทิ้งนะคะ แต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์โครงสร้างรายได้ของสนามบินจริงๆมันไม่ได้มาจากแค่ค่าธรรมเนียมการบิน หรือฝั่งการบินเพียงอย่างเดียวค่ะ แล้วมันมาจากไหนอีกเป็นหลักครับ คือสนามบินเนี่ยเปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าขนาดมหึมาที่มีการจราจรหนาแน่นตลอดเวลานะคะ ถ้าสายการบินแบบแบกต้นทุนน้ำมันไม่ไหวแล้วตัดสินใจงดเที่ยวบิน สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่ค่าจอดเครื่องบินค่ะ แต่คือผู้โดยสารนับร้อยนับพันคนต่อเที่ยวที่จะเดินเข้าไปซื้อกาแฟ ซื้อน้ำหอมปลอดภาษี แวะทานอาหาร แล้วก็จ่ายค่าบริการต่างๆ ในสนามบิน ค่ะ แปลว่าทีมบริหารยอมสูญเสียรายได้ส่วนน้อยเพื่อรักษาฐานลูกค้าส่วนใหญ่เอาไว้แบบนี้เหรอครับ ใช่เลยครับ การยอมลดค่าธรรมเนียมการบินบางส่วนผ่านนโยบายกระตุ้นการบินเนี่ยก็เพื่อรักษาปริมาณการจราจรและจำนวนเที่ยวบินเอาไว้ครับ มันคือการรักษาระบบนิเวศทั้งหมดแบบไม่ให้พังทลายลงมานะครับ เขาย้ายแล้วครับ คือพอสายการบินยังบินอยู่ คนก็ยังมาเดินช้อปปิ้ง ถูกต้องครับ เมื่อสายการบินยังคงทำการบิน ผู้โดยสารก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกำไรที่สามารถเอาชนะหรือบีทเป้าหมายของนักวิเคราะห์มาได้ จึงเกิดจากการบริหารจัดการปริมาณผู้โดยสารให้มาช่วยหล่อเลี้ยงรายได้ส่วนอื่นครับ โดยมีปริมาณการเดินทางในประเทศที่แข็งแกร่งเป็นฐานคอยพยุงช่วยซับแรงกระแทกจากปัจจัยลบภายนอกได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ฟังดูเหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่ยอมให้ที่จอดรถฟรี เพื่อแลกกับการให้คนเข้ามาเดินซื้อของในห้างนั่นเองนะ ถือว่าเป็นการออกแบบโครงสร้างธุรกิจที่พร้อมรับแรงกระแทกได้ดีทีเดียวครับ ใช่ค่ะ เป็นการตั้งรับที่ชาญฉลาดมากค่ะ แต่ว่าถ้ากระแสเงินสดระดับ 26,000 ล้าน คือกำไรที่มาจากการประคองตัวและรักษาปริมาณคนงั้นเครื่องยนต์ตัวจริงที่กำลังจะเร่งรายได้หลังจากนี้ ก็คงต้องเป็นเรื่องที่เป็นข้อถกเถียงกันอย่างหนักเมื่อไม่นานมานี้แน่เลยครับ หมายถึงเรื่องการใช้อำนาจผูกขาดเพื่อปรับขึ้นค่าธรรมเนียมใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เรากำลังพูดถึงอำนาจการกำหนดราคาที่แบบทรงพลังที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ
นั่นคือการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการใช้สนามบินสำหรับผู้โดยสารระหว่างประเทศขาออก หรือที่เรียกว่าค่า PSC นั่นเองครับ ซึ่งรอบนี้ปรับขึ้นแรงเหมือนกันนะคะ แรงมากครับ คือจากเดิม 730 บาท ก็โดดไปเป็น 1,120 บาทต่อคนเลยนะครับคิดเป็นการเพิ่มขึ้นถึง 53% เลย ซึ่งเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองคือสายการบินต้นทุนต่ำหรือนักท่องเที่ยวที่อ่อนไหวกับราคา จะไม่หนีไปใช้ฮับการบินอื่นอย่างกัวลาลัมเปอร์หรือชางอีแทนหรอกครับ เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะคะ คือแบบการตั้งกำแพงราคาแบบก้าวกระโดดแบบนี้ มันจะไม่เป็นการทำร้ายปริมาณผู้โดยสารในระยะยาว หรือแบบค่าหารทุงคำของตัวเองหรอกหรือครับ คือถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้าทั่วไปการปรับขึ้นราคาเกินครึ่ง ย่อมทำให้ลูกค้าหนีไปหาคู่แข่งแน่นอนค่ะ แต่บริบทของโครงสร้างพื้นฐานระดับชาตินั้นต่างออกไปนะคะ ต่างยังไงครับ ท่าอากาศยานนานาชาติคือประตูหลักบานเดียวในการเข้าออกประเทศค่ะ ความต้องการเดินทางในจุดนี้เนี่ยจึงแทบจะไม่มีความยืดหยุ่นต่อราคาเลยนะคะ นะฮะ ผู้โดยสารที่วางแผนจะมาเจรจาธุรกิจหรือท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่สามารถนั่งเครื่องบินไปลงมาเลเซียแล้วค่อยต่อรถเข้ามาแบบประหยัดเวลาแล้วคุ้มค่าหรอกค่ะ ก็คือต่อให้บ่นยังไงสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายเพื่อซื้อตั๋วผ่านประตูบานนี้อยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นที่สมน้ำสมเนื้อเลย แม่นยำค่ะ และถ้าเรามองในมุมของต้นทุนรวมนะคะ เงิน 390 บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเมื่อนำไปเทียบกับค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายตลอดทริปที่แบบหลักหมื่นบาท มันก็ดูน้อยไปเลยเนาะ ใช่ค่ะ มันกลายเป็นสัดส่วนที่เล็กน้อยมากจนไม่ส่งผลต่อนัยสำคัญในการตัดสินใจล้มเลิกการเดินทางเลยค่ะ เห็นภาพเลยครับ และที่สำคัญนะคะ ในงบไตรมาส 3 ที่เราเห็นกำไร 4,000 กว่าล้านนั้นเพิ่งจะรับรู้รายได้จากค่า PSC อัตราใหม่นี้ เพียงแค่ราวๆ 10 วันเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห เดี๋ยวแค่นะครับ แค่ 10 วันยังดันงบได้ขนาดนี้ แปลว่าตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 เป็นต้นไปที่รับรู้แบบเต็มไตรมาสเนี่ย ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปอีกระดับเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ นักวิเคราะห์สถาบันประเมินว่าส่วนต่าง 390 บาทต่อหัวที่เพิ่มขึ้นนี้ จะช่วยสูบฉีดรายได้เข้าบริษัทเพิ่มขึ้นในระดับหมื่นล้านบาทต่อปีเลยนะคะ ระดับหมื่นล้านเลยนะครับ ถือว่ามหาศาลมาก ค่ะ นี่คือภาพสะท้อนของการใช้อำนาจผูกขาดมาชดเชย และเร่งการเติบโตของรายได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูรอยรั่วอีกฝั่งหนึ่งของสมการรายได้กันบ้างครับ เมื่อพูดถึงรายได้เชิงพาณิชย์ หรือฝั่ง non-aero เนี่ยททเพิ่งจะผ่อนผันการเก็บรายได้ขั้นต่ำหรือ MAG ให้กับพันธมิตรรายใหญ่อย่าง Duty Free King Power ไปถึง 18 เดือนเลยนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนระบบมาเป็นแบบแบ่งรายได้ตามจำนวนผู้โดยสารแทนด้วยนะคะ ใช่ครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยนี่คือการยอมทิ้งเงินก้อนโตที่การันตีเข้ากระเป๋าแน่ๆเพื่ออุ้มกลุ่มทุนเอกชนไม่ใช่เหรอครับตรรกะนี้มันเป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้นระยะยาวได้อย่างไรครับเนี่ย ต้องมองเกมนี้เป็นการบริหารความเสี่ยงระดับโครงสร้างเลยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าบริษัทบีบให้คู่ค้าต้องจ่ายผลตอบแทนขั้นต่ำในระดับเดิมท่ามกลางสภาวะที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังมีความผันผวนสูงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ พันธมิตรอาจจะทนแบกรับต้นทุนไม่ไหวจนเกิดวิกฤตขาดสภาพคล่องค่ะ ถ้าผู้เช่ารายใหญ่ระดับนั้น ล้มหายตายจากไป หรือทิ้งพื้นที่กว่ากระบวนการประมูลหาผู้เช่ารายใหม่จะเสร็จสิ้นพื้นที่เชิงพาณิชย์หลักของสนามบินจะกลายเป็นพื้นที่ร้างทันทีค่ะ โอ้โห ถ้าสนามบินนานาชาติมีพื้นที่ร้างนี่เสียภาพลักษณ์แย่เลยนะครับ ถูกต้องค่ะ รายได้ก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วก็ยังทำลายบรรยากาศพรีเมียมของสนามบินระดับนานาชาติด้วยค่ะ อ๋อ แปลว่านี่คือการยอมถอยเพื่อใส่เครื่องช่วยหายใจให้คู่ค้า แบบประคองให้อยู่รอดไปด้วยกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ การเปลี่ยนมาใช้ระบบแบ่งปันรายได้ตามจำนวนผู้โดยสารจริงเนี่ยเป็นการให้คู่ค้าหายใจได้สะดวกขึ้นในช่วงรอยต่อที่ยากลำบากค่ะ และเมื่อปริมาณนักท่องเที่ยวฟื้นตัวกลับมาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนรายได้ส่วนนี้ก็จะวิ่งกลับคืนมาเป็นกระแสเงินสดอย่างมหาศาลตามกลไกธรรมชาติเลยค่ะ น่าสนใจมากครับ ควบคู่ไปกับการที่สนามบินได้เปิดพื้นที่เชิงพาณิชย์ใหม่ๆด้วยนะคะ ทั้งในอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ SAT 1 แล้วก็อาคารผู้โดยสารหลัก ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นรายได้หมุนเวียนต่อเนื่องที่สม่ำเสมอหรือ recurring income ค่ะ ถือเป็นการยอมเสียผลประโยชน์ระยะสั้น เพื่อปกป้องเส้นเลือดใหญ่ระยะยาวเอาไว้จริงๆครับ เมื่อผสานเข้ากับอำนาจการตั้งราคา PSC 1,200 บาทเนี่ย
เราเห็นเลยว่าบริษัทมีหน้าตักเงินสดที่พร้อมมาก พร้อมลุยเลยค่ะ แต่ว่าโจทย์ที่ท้าทายวิสัยทัศน์ขององค์กรขั้นสุด คือแผนแม่บทการขยายขีดความสามารถสนามบินเพื่อรองรับผู้โดยสาร 180 ล้านคน ที่กางพิมพ์เขียวออกมาด้วยวงเงินระดับมหาศาลนี่สิครับ แผนแม่บทการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวหรือ Master Plan นี้เนี่ยคือการเตรียมพร้อมเพื่อยึดหัวหาดการเป็นศูนย์กลางการบินแห่งภูมิภาคเอเชียเลยนะคะ สเกลใหญ่มากครับ ใช่ค่ะ ด้วยงบลงทุนรวมที่สูงกว่า 3.65 แสนล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งมันประกอบไปด้วยโครงการขยายขีดความสามารถของสนามบินสุวรรณภูมิ ทั้งส่วนต่อขยายด้านทิศตะวันออก แล้วก็อาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ค่ะ รวมถึงแผนการพัฒนาดอนเมืองเฟส 3 เพื่อให้รองรับได้ 40 ล้านคน ตลอดจนการยกระดับสนามบินระดับภูมิภาคอย่างภูเก็ตและเชียงใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ 360,000 กว่าล้านบาท แค่ได้ยินตัวเลขดอกเบี้ยกับภาระค่าเสื่อมราคาก็ลอยมาทับงบการเงินแล้วค่ะ หลายคนก็เป็นห่วงจุดนี้ค่ะ คือในมุมมองของนักลงทุนเนี่ยนี่มันคือการสร้างโรงงานขนาดมหึมาล่วงหน้า ก่อนที่ออเดอร์จะเต็มด้วยซ้ำรอบการลงทุนหนักๆแบบนี้ตามปกติแล้วมันจะเข้ามาเป็นตัวบ่อนทำลายอัตรากำไร แล้วแบบกดดันราคาหุ้นให้จมอยู่ใต้น้ำไปหลายปีเลยไม่ใช่เหรอครับ คือถ้านี่เป็นบริษัทผลิตสินค้าทั่วไป ที่ต้องลุ้นว่าจะมีคนยอมซื้อของที่ผลิตออกมา หรือไม่ก็คงน่ากลัวอย่างที่ว่าเลยครับ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะครับ บริบทของธุรกิจผูกขาดโครงสร้างพื้นฐานน่ะมันมีความเชื่อมโยงที่แนบเนียนกว่านั้นค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรากำลังกู้เงินมาสร้างอาคารขนาดใหญ่ แต่แบบเรามีกระแสเงินสดก้อนใหม่เตรียมไว้รอจ่ายค่าผ่อนตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ หมายถึงรายได้จากค่า PSC ที่เพิ่งปรับขึ้นมานั่นน่ะเหรอครับ ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจิ๊กซอว์ที่สอดรับกันอย่างสมบูรณ์แบบมาก กระแสเงินสดที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดจากการรับรู้ค่า PSC อัตราใหม่แบบเต็มไตรมาสปีละเกือบหมื่นล้านบาทเนี่ยจะทำหน้าที่เสมือนฟองน้ำขนาดยักษ์คอยดูดซับภาระค่าเสื่อมราคาและดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นจากรอบการลงทุนใหม่นี้ได้อย่างทันท่วงทีเลยค่ะ โอ้โห เป็นการวางไทม์ไลน์ที่เป๊ะมากครับ นอกจากนี้นะคะ บริษัทประเมินวงจรการระดมทุนอย่างมีระเบียบวินัย โดยมีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนที่อยู่ในระดับต่ำมากทำให้การเดินหน้าแผนแม่บทนี้จะไม่เข้ามากระทบความสามารถในการทำกำไรอย่างที่หลายคนกังวลค่ะ และที่สำคัญคือเมื่อเข้าสู่ช่วงไตรมาสถัดไปที่เป็นฤดูท่องเที่ยว ปริมาณคนจะยิ่งเร่งเครื่องเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็มให้ฐานะการเงินแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เป็นการวางไทม์ไลน์รายได้มารองรับรายจ่ายก้อนโตไว้ล่วงหน้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วในมุมมองการประเมินมูลค่าของสถาบันชั้นนำล่ะครับ พวกเขามองข้ามช็อตเรื่องภาระการลงทุนนี้ไปแล้วหรือยังครับ สถาบันวิจัยชั้นนำส่วนใหญ่เขามองทะลุผ่านความกังวลระยะสั้นไปแล้วค่ะ เขามองกันยังไงครับ เขาประเมินราคาเป้าหมายพื้นฐานของกิจการนี้ไว้ในระนาบ 65.00 บาทถึง 80 บาทต่อหุ้นเลยนะคะ เพราะเขามองเห็นแล้วว่าป้อมประการของการผูกขาด กระแสเงินสดที่เสถียรแล้วก็แผนการขยายความจุเพื่อสกัดกั้นคู่แข่งเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงได้ในระยะยาวค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นสินทรัพย์ที่ใครๆก็ควรมีติดพอร์ตไว้เลยนะครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงตลาดมักจะมีความผันผวนให้เราเห็นอยู่เสมอ แล้วในแง่ของการวางกลยุทธ์จัดสรรหน้าตักเชิงเทคนิคล่ะครับ ทีมงานเรามีกรอบยุทธศาสตร์อย่างไรบ้าง ที่ไม่ใช่แค่การหลับตาซีเพราะเชื่อในภาพฝันของแผนระดับชาติ การเข้าปะทะกับสินทรัพย์ระดับชาตินี้ไม่ใช่การวิ่งไล่จับราคาที่กำลังพุ่งทะยานนะคะ แม้พื้นฐานจะแข็งแกร่งแค่ไหนเนี่ยถ้าราคาที่เราจ่ายไปมันแพงเกินกว่าเหตุมันก็คือความเสี่ยงค่ะ จริงครับจ่ายแพงไปก็เหนื่อย เราจึงต้องยึดหลักการรักษาวินัยและประเมินส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดค่ะ กลยุทธ์ที่เหมาะสมก็คือการประเมินหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนขอบล่างราคาปลอดภัยซึ่งมักจะเป็นจุดที่ตลาดเกิดความตื่นตระหนกจากข่าวสารระยะสั้นจนกดทับราคาลงมาต่ำกว่ามูลค่าโครงสร้างที่ควรจะเป็นโซนนี้คือพิกัดที่เราสามารถทยอยสะสมสินทรัพย์เข้าพอร์ตได้อย่างใจเย็นค่ะ แล้วในฝั่งของแนวต้านล่ะครับ เราควรจัดการอารมณ์ตัวเองอย่างไร เมื่อเห็นราคาเริ่มวิ่งขึ้นไปรับข่าวดีแบบแรงๆครับนั่นคือจุดที่เราต้องกำหนดแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนไว้เพื่อเฝ้าระวังค่ะ เมื่อราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปตอบรับข่าวดีหรือสะท้อนความคาดหวังของตลาดจนใกล้เคียงหรือสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงเราต้องมีวินัยมากพอที่จะไม่กระโดดเข้าไปไล่ราคานะคะอยู่จริงๆครับใช่ค่ะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานผูกขาดต้องการความนิ่งและการจัดสรรหน้าตักอย่างมีกลยุทธ์เราควรรอคอยให้ราคาลงมาทดสอบโซนปลอดภัยด้านล่าง
แล้วจึงค่อยๆ เก็บเกี่ยวความมั่งคั่งตามการเติบโตของกระแสเงินสดและผลประกอบการจริงค่ะ สรุปภาพรวมของการเจาะลึกในวันนี้ก็คือ เราได้เห็นว่ากิจการผูกขาดระดับชาตินี้ไม่ได้แค่นั่งเก็บผลประโยชน์ไปวันๆนะครับแต่มีการใช้กลไกทางราคาเพื่อรักษาปริมาณผู้โดยสาร มีการใช้อำนาจเด็ดขาดในการปรับขึ้นค่าธรรมเนียม PSC ซึ่งเปรียบเสมือนด่านเก็บเงินที่ทุกคนต้องจำยอมจ่ายครับ ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการวางกลยุทธ์ประคองสภาพคล่องคู่ค้าให้รอดพ้นวิกฤต และเหนือสิ่งอื่นใดคือการเตรียมหน้าตักกระแสเงินสดก้อนใหม่ ไว้รอรับแรงกระแทกจากแผนการลงทุนขยายสนามบินระดับแสนล้านได้อย่างรัดกุมมากครับ โครงสร้างทั้งหมดนี้คือเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของกระแสเงินสดนะคะ และความได้เปรียบทางธุรกิจที่จะขับเคลื่อนการเติบโตระยะยาว ซึ่งผู้ฟังทุกท่านสามารถนำหลักการคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการประเมินมูลค่าและหาจังหวะสะสมสินทรัพย์ในโซนที่ปลอดภัยได้ค่ะ และก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซูเปอร์แซงและค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆให้กับพวกเราเลยนะคะ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทีมงานเราอ่านทุกคอมเมนต์และพร้อมไปเจาะลึกข้อมูลมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดความคิดทิ้งท้าย หลังจากชำแหละงบการเงินและอำนาจการปรับขึ้นค่า PSC ของทอทไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัยและดันกำไรให้พอร์ตในระยะยาว คือรายได้ค่า PSC อัตราใหม่ที่เริ่มรับรู้เต็มไตรมาสหรือการเปิดรับนักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นปลายปีครับคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยครับ ทุกความเห็นจะช่วยเปิดมุมมองและต่อยอดแนวคิดในการประเมินความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาความรอบคอบ และยึดมั่นในวินัยการลงทุนอย่างเสมอต้นเสมอปลายค่ะ หลายที่ด่านเก็บเงินหลักเข้าประเทศแห่งนี้ยังคงทำหน้าที่ของมันเขื่อนกระแสเงินสดก็ยังคงสะท้อนความมั่นคงออกมาในผลประกอบการเสมอ วันนี้ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง